สือที่ถูกกองทิ้งเพราะเราต้องทำการซ่อมสาเหตุมาจากเก่าและพุฉันก็ร่วงผ่านร้อนผ่านฝนผ่านการถูกถอดและย้ายที่วางในตู้เสื้อผ้าที่เป็นผ้าใบเนาะมีรอยสกอตเทปมันใช้ไซส์นี้หลายๆแผ่นแล้วก็มาติดสกอตเทปทำการอยู่ตู้ผ้าใบของผ้าใบขาดชำรุดไปบางทีกระดาษไม่ขาดตั้งเป็นแนวนอนโครงสร้างแข็งแรงขึ้นคือของเดิมส่วนที่เคยรับน้ำหนักมีเดือยเสียบฝั่งละ2 ตัวแล้วน้ำหนักเสียบก็เลยทำให้เดือยตรงไม้ที่เสียบเดือยตอนนี้เราทำเป็นแนวนอนขึ้นมาเนี่ยส่วนที่เสียบเดือยที่ว่ามันกลายเป็นแนวตั้งเป็นตัวรับน้ำหนักรองรับน้ำหนักซึ่งแนวตั้งแบบนี้จะรับน้ำหนักได้ดีส่วนฉากกั้น